นจามิน เนทันยาฮูผู้นำอิสราเอลกล่าวในแถลงการสั้นๆผ่านคลิปวิดีโอว่าการจะได้รับชัยชนะเหนือกลุ่มติดอาวุธฮามาสนั้นจำเป็นต้องมีการเข้าไปในราฟาและกำจัดกลุ่มก่อการร้ายที่นั่นซึ่งก็ได้มีการกำหนดวันปฏิบัติการในเมืองราฟาไว้แล้วแต่เนทันยาฮูไม่ได้มีการเปิดเผยถึงรายละเอียดของวันดังกล่าวแต่อย่างใดทั้งนี้โลกยังคงจับตาดูว่าอิหร่านจะตอบโต้อย่างไรจะลงมือโจมตีอิสราเอลโดยตรงหรือผ่านกองกำลังตัวแทนในภูมิภาคจากที่อิสราเอลส่งเครื่องบินยิงขีปนาวุธถล่มสถานกงสุลอิหร่านในกรุงดามัสกัสเมืองหลวงซีเรียเมื่อวันที่ 1 เมษายนสังหาร2นายพลคนสำคัญแห่งหน่วยครูซกองกำลังชั้นยอดของกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลามพร้อมกับเจ้าหน้าที่คนอื่นๆอีก5คนขณะที่อิสราเอลก็ตั้งอยู่ในความพร้อมเตรียมรับสถานการณ์อย่างเต็มที่ล่าสุดมีรายงานจากเอลาฟนิวส์สื่อภาษาอาหรับที่มีสำนักงานอยู่ในอังกฤษว่าอิสราเอลจะเปิดฉากโจมตีโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านหากรัฐบาลเตหะรานตอบโต้การถล่มสถานกงสุลด้วยการโจมตีจากดินแดนของตัวเองสื่อสำนักดังกล่าวยังอ้างแหล่งข่าวจากเจ้าหน้าที่ความมั่นคงตะวันตกว่าอิสราเอลกำลังฝึกนักบินกองทัพอากาศโจมตีสถานที่อ่อนไหวในอิหร่านซึ่งน่าจะรวมถึงโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านด้วยขณะที่แถบลอยยอดนิยมในอังกฤษอย่างเดอะซันได้หยิบรายงานของเอลาฟนิวส์ไปขยายต่อโดยแจ้งว่ามีเป้าหมายใดบ้างที่เป็นไปได้ซึ่งมีตั้งแต่ปฏิกรณ์นิวเคลียร์ที่โรงงานนิวเคลียร์อารักทางภาคกลางของประเทศโรงไฟฟ้านิวเคลียร์บูเชไปจนถึงเหมืองแร่ยูเรเนียมกาชินและโรงงานเพิ่มสมรรถนะแร่ยูเรเนียมนาธานส์แต่หากอิสราเอลโจมตีสถานที่แห่งหนึ่งแห่งใดเหล่านี้สถานการณ์ความขัดแย้งในตะวันออกกลางจะยกระดับและขยายวงกว้างอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนโดยที่สหรัฐจะยืนหยัดสนับสนุนอาวุธยุทโธปกรณ์แก่อิสราเอลต่อไปกองทัพอิสราเอลยกเลิกการลาของกองกำลังพลและเริ่มปลอมแปลงสัญญาณ GPS เพื่อเตรียมพร้อมรับการล้างแค้นของอิหร่านสื่อสหรัฐหลายสำนักอ้างแหล่งข่าวในหน่วยข่าวกรองว่าอิหร่านมีแผนใช้ขีปนาวุธและโดรนกามิกาเซ่โจมตีโครงสร้างพื้นฐานอิสราเอลทันทีที่ผ่านพ้นเดือนรอมฎอนแต่ CNN อ้างแหล่งข่าวที่เห็นต่างมองว่าอิหร่านไม่น่าจะโจมตีโดยตรงเนื่องจากเกรงการตอบโต้กลับอย่างหนักหน่วงจากสหรัฐและอิสราเอลน่าจะใช้บริการกองกำลังตัวแทนในภูมิภาคที่มีอยู่หลายกลุ่มมากกว่าส่วนที่กรุงเตหะรานอัยาตอลลอฮ์อาลีคาเมดีอีผู้นำสูงสุดอิหร่านได้ประกาศกล่าวอีกครั้งในพิธีละหมาดที่มัสยิดกลางเนื่องในวันอีดอัลฟิตรีวันละศีลอดของชาวมุสลิมว่าระบอบชั่วร้ายทำเรื่องผิดพลาดและจะต้องถูกลงโทษอย่างแน่นอนขณะที่นายอิสราเอลแคชรัฐมนตรีต่างประเทศอิสราเอลตอบโต้ทันควันด้วยการโพสต์บน X เป็นภาษาฮิบรูและเปอร์เซียแถมกระแทกไปถึงผู้นำสูงสุดของอิหร่านด้วยว่าถ้าอิหร่านโจมตีอิสราเอลจากดินแดนของตัวเองอิสราเอลก็จะโจมตีในอิหร่านเช่นเดียวกันล่าสุดสสอิหร่านก็สวนกลับหากอิสราเอลคิดโจมตีโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านเราก็จะโจมตีโรงงานนิวเคลียร์ไดโมนาของอิสราเอลภายใน400วินาทีประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐกล่าวระหว่างให้สัมภาษณ์กับยูนิวิชั่นสถานีโทรทัศน์ภาษาสเปนของสหรัฐวิจารณ์เนทันยาฮูว่าแนวทางของเขาที่มีต่อสงครามในฉนวนกาซานั้นเป็นความผิดพลาดโดยที่ไบเดนไม่เห็นด้วยกับแนวทางของเนทันยาฮูรอยเตอร์รายงานว่าก่อนหน้านี้ไบเดนวิจารณ์การทิ้งระเบิดของอิสราเอลในฉนวนกาซาว่าไม่เลือกเป้าหมายและเรียกปฏิบัติการทางทหารของอิสราเอลว่าเลยเถิดสัปดาห์ที่แล้วทำเนียบขาวเผยระหว่างโทรศัพท์กับเนทันยาฮูไบเดนขู่ว่าการสนับสนุนที่สหรัฐจะมอบให้กับอิสราเอลในอนาคตนั้นขึ้นอยู่กับมาตรการของอิสราเอลในการปกป้องเจ้าหน้าที่บรรเทาทุกข์และพลเรือนในฉนวนกาซาอย่างเป็นรูปธรรมหลังกองกำลังอิสราเอลปฏิบัติการโจมตีทางอากาศเมื่อวันที่ 1 เมษายนส่งผลให้เจ้าหน้าที่บรรเทาทุกข์7 รายจากเวิลด์เซนทรัลคิทเช่นเสียชีวิตขณะเดินทางไปแจกจ่ายอาหารให้กับพลเรือนในฉนวนกาซาล่าสุดแหล่งข่าวทางการแพทย์ชาวปาเลสไตน์เผยเมื่อวานนี้ว่ามีชาวปาเลสไตน์อย่างน้อย14 คนถูกสังหารในการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลที่มุ่งเป้าไปยังบ้านหลังหนึ่งในค่ายผู้ลี้ภัยนูเซรัตในฉนวนกาซาตอนกลางผู้เห็นเหตุการณ์เล่าต่อสำนักข่าวซินหัวว่าเครื่องบินรบของอิสราเอลมุ่งเป้าโจมตีไปที่บ้านของครอบครัวนายอาบูยูเซฟที่อยู่ในค่ายผู้ลี้ภัยดังกล่าวและได้สร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนที่ใกล้เคียงแหล่งข่าวทางการแพทย์กล่าวเสริมด้วยว่าการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต14 รายซึ่งรวมถึงเด็กๆด้วยอีกทั้งยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกหลายคนในระดับความสาหัสที่แตกต่างกันไปขณะนี้ผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้ว
และในช่วงเช้าวันนี้กระทรวงสาธารณสุขฉนวนกาซาประกาศว่ายอดผู้เสียชีวิตชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาอยู่ที่ 33,360 รายนับตั้งแต่สงครามอิสราเอลฮามาสเริ่มขึ้นเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมปีที่แล้วมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ